คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจากเอเลี่ยนจ้าคุ้นๆกันใช่ไหมล่ะครับประโยคนี้ศุกร์ที่13ที่คนบอกว่าเป็นวันเฮี้ยนๆก็เพิ่งจะผ่านไปเมื่อวานนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องราวขนหัวลุกอะไรหรอกครับแต่เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าทำไมคนถึงเห็นผีครับตอนนี้อยู่ที่บ้านล้างหลังหนึ่งครับวันนี้เนี่ยเราจะมาลองของกันก่อนที่จะมาฟังเนื้อหาเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดซับผมอยากให้คุณกดซับกันก่อนนะครับคือเป้าหมายของเราก็คืออยากได้100,000 ซับนะครับยังไงก็รบกวนกันด้วยนะครับโอเคมาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าครับก่อนที่เราจะตั้งคำถามกันว่าทำไมคนถึงเห็นผีคำถามที่ควรจะถามเป็นคำถามแรกนะครับก็คือแล้วผีมันมีจริงหรือเปล่าเพราะว่าคำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันจะส่งผลไปถึงคำตอบถัดๆไปได้ครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าผีมีจริงคำตอบที่ว่าทำไมคนถึงเห็นผีมันก็น่าจะเป็นประมาณว่าที่คุณเห็นผีเนี่ยเพราะว่าคุณดวงตกสภาพจิตคุณอ่อนแอหรือเพราะว่าคุณมีซิกเซนส์มีสัมผัสที่6หรือคุณอาจจะโดนทำคุณไสมา หรือว่าคุณอาจจะซื้อของมือสองที่มีวิญญาณมาไว้ในบ้านก็เป็นได้ Come on หรือว่าผมว่าคุณน่าจะเคยทำแท้งมาก่อนแน่ๆทำแท้งอะไรกูเป็นผู้ชายมีการทำแท้งเกิดขึ้นครับทำแท้งครับทำแท้งครับน้ำไหลดีไหมแล้วมึงไปคนละแท้งกันมึงไปเอารองเท้ามาจากไหนเป็นไงครับผมว่ามันค่อนข้างนามันทำเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าจะบอกหรือหาข้อพิสูจน์จริงๆผมขอใช้วิทยาศาสตร์มาอธิบายดีกว่าครับจากเรื่องเล่าต่างๆที่เรามักจะเคยฟังหรือสำหรับบางคนที่อาจจะพบเจอด้วยตัวเองเอาแบบเบสิกที่สุดเลยเนี่ยมันก็คือการที่รู้สึกได้รับรู้ได้แต่มองไม่เห็นจากตรงนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาเลยมีความเชื่อว่ามันต้องมีอนุภาคที่พลังงานของสิ่งเหล่านี้ถูกบรรจุอยู่ข้างในและจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับอนุภาคอย่างโฟตอนหรืออิเล็กตรอนเพื่อให้คุณรู้สึกได้หรือเครื่องตรวจจับเนี่ยสามารถตรวจจับได้คือคุณนึกภาพออกใช่ไหมครับถ้ามันมีจริงเนี่ยในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะนักฟิสิกส์แล้วเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันคืออะไรสักอย่างลอยๆอยู่ในอากาศเนี่ยครับมันจะต้องมีอนุภาคอะไรบางอย่างที่มากระทบกับร่างกายเราถึงจะรับรู้อะไรประมาณนั้นนะครับเห็นไหมกูเปิดได้กูก็ถีบมึงได้ทีนี้แล้วเราจะพิสูจน์มันยังไงล่ะครับเพราะว่าอนุภาคต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าผมเลยขอแนะนำคุณคนนี้ครับคุณไบรอัน เอ็ดเวิร์ด คอกซ์ผมขอเรียกว่าคุณคอกซ์ละกันนะครับคือคุณคอกซ์เนี่ยเป็นนักฟิสิกส์อนุภาคชาวอังกฤษผู้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์อนุภาคอยู่ที่ School of Physics and Astronomy University of Manchester และเขายังดำรงตำแหน่งโฆษกร่วมในโครงการ FP420 R&D ที่เซิร์นครับซึ่งเซิร์นคืออะไรเซิร์นก็คือ European Council for Nuclear Research แปลเป็นไทยว่าที่ประชุมแห่งยุโรปเพื่อการวิจัยนิวเคลียร์แล้วเซิร์นเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ครับเพราะว่าที่เซิร์นเนี่ยเขามี LHC ครับหรือว่า Large Hadron Collider หรือก็คือเครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่โดยรอบวงเนี่ยจะมีจุดตัด4จุดซึ่งติดตั้งเครื่องตรวจจับหลัก2ตัวก็คือ ATLAS และ CMS ที่ออกแบบให้เป็น Hermetic Detector เพื่อจับสัญญาณอนุภาคแทบทุกทิศทางโอ้โหอะไรวะเนี่ยบัสเวิร์ดเต็มไปหมดคือเครื่องนี้เนี่ยเขาจะทำการทดลองเรื่อยๆมาตั้งแต่ปี 1998 แต่ถึงตอนนี้เนี่ยเครื่องตรวจจับอย่าง ATLAS หรือ CMS ก็ยังไม่พบอนุภาคใหม่ที่แสดงคุณสมบัติเหนือธรรมชาติเลยนั่นเองครับหรือจะเรียกได้ว่าใช้เครื่องที่สามารถตรวจจับได้ทุกอนุภาคในโลกแล้วแต่ก็ยังไม่เจอผีอยู่ดีนั่นเองครับโอเคคุณอาจจะคิดว่าก็ผีมันไม่ได้บินอยู่แถวนั้นแล้วเขาจะไปเจอได้ยังไงคืออย่างนี้ครับคุณคอกซ์เนี่ยเขาให้เหตุผลว่าหากผีเป็นสสารหรือพลังงานชนิดใดชนิดหนึ่งเราอาจจะสร้างโมเดลกายภาพใหม่ให้ตรงกับสเกลพลังงานของ LHC ได้นั่นเองครับก็คือเราไม่ต้องรอให้ผีมันบินไปแถวนั้นครับแต่เราสามารถสร้างผีได้เลยนั่นแหละครับทีนี้คำถามต่อมาที่เป็นหัวข้อของเราก็คือแล้วในเมื่อเราหาอะไรบางอย่างเนี่ยมายืนยันการมีอยู่ของผีไม่ได้แล้วเรามองเห็นหรือรู้สึกมันได้ยังไงเป็นผีใช่ไหมไปเลยไปแค่ส้นตีนกูไปหลอกญาติพวกมึงไม่เกี่ยวกับกูเป็นคนแอฟริกาซึ่งคำถามนี้เนี่ยก็สามารถตอบได้ด้วยปัจจัยทางจิตวิทยาประสาทวิทยาวิทยาศาสตร์หรือสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆก็ได้ครับแต่ผมขอ disclaimer ไว้ก่อนนะครับว่าผมแค่นำมาวิเคราะห์เฉยๆไม่ได้มีเจตนาจะล้อเลียนหรือลบหลู่ใครใดๆทั้งนั้นครับกลุ่มเหตุการณ์แรกครับคือเหตุการณ์ที่เราเพิ่งจะพูดไปเมื่อกี้แหละครับคือการรับรู้การรู้สึกถึงห
หูแว่วเหมือนมีคนเรียกการเห็นการพบเจอสิ่งที่เรียกว่าผีไม่ว่าจะเป็นการปรากฏแบบชัดเจนหรือมาในรูปแบบของเงาดำๆหรือว่าการได้กลิ่นต่างๆอะไรแบบนี้นะครับประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพหลอนนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า hallucination เดวิด สเมลส์ครับนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทัมเบียเมืองนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษอธิบายว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลาแหละครับคือพวกเขาไม่ได้ใส่ใจครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็เลือกที่จะอธิบายสิ่งที่เขาเจอว่าเป็นผีครับคือเราเนี่ยเคยชินกับการที่ประสาทสัมผัสต่างๆของเราทำงานครับตาหูจมูกปากเวลามีข้อมูลต่างๆเข้ามาเราก็เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นภาพหลอนสัญชาตญาณแรกของเราก็มักจะเชื่อว่าเฮ้ยกูเห็นจริงๆนะเว้ยเมื่อกี้แม่งมีเงาดำๆตะคุ่มอยู่มึงรู้จักเขาไหมไม่รู้จักแล้วมันหลอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขากลัวคือมันง่ายที่จะคิดว่ามันคือผีมากกว่าที่จะยอมรับว่าสมองเนี่ยกำลังหลอกเราอยู่ครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าสมองของเราเนี่ยมันทำงานหนักมากครับเพราะว่าโลกภายนอกเนี่ยมีการส่งข้อมูลมากมายมหาศาลแล้วก็ยุ่งเหยิงไปหมดสายตารับรู้สีในขณะที่เสียงก็วิ่งเข้ามาที่หูของเราพร้อมกับผิวหนังเนี่ยรับรู้ถึงแรงกดรับรู้ถึงอุณหภูมิต่างๆไปด้วยแต่คุณเชื่อไหมครับว่าสมองของเราเนี่ยมันเก่งมากจนสามารถหาความหมายจากสิ่งที่ไร้ความหมายได้เช่นกันครับซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่าพาไลโดเลียครับเช่นรูปนี้ครับคุณเห็นใบหน้าในรูปนี้ไหมล่ะครับก็คือการเติมข้อมูลเข้าไปในสิ่งที่เรารับรู้แต่บางครั้งสมองก็เติมอะไรบางอย่างที่ไม่มีอยู่เข้าไปด้วยครับตัวอย่างเช่นเวลาคุณฟังเพลงแล้วได้ยินเนื้อหาแปลกๆหรือเนื้อหาที่ไม่ชัดเจนสมองก็จะเติมความหมายใหม่เข้าไปและต่อให้คุณรู้คำที่ถูกต้องแล้วสมองเนี่ยก็อาจจะยังคงได้ยินคำผิดอยู่ดีครับเช่นพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้พี่กระเทยบอกฉันอย่าอะไรแบบนี้เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นกับบางเหตุการณ์ที่อาจจะบังเอิญบันทึกเสียงแล้วบอกว่าได้ยินเสียงวิญญาณพูดขึ้นมาคือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เสียงรบกวนเฉยๆถ้าคุณฟังโดยที่ไม่รู้ว่าคุณควรได้ยินอะไรนะครับคุณอาจจะไม่รู้สึกถึงคำพูดเหล่านั้นเลยแต่ถ้ามีคนบอกว่าคำพูดคืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยสมองของคุณจะเชื่อมโยงและเริ่มได้ยินคำเหล่านั้นเช่นเดียวกันกับเสียงครับสมองก็อาจจะเติมใบหน้าลงไปในสิ่งที่ดูไร้ระเบียบเช่นรูปน้อยสีขาวดำนี้ครับนักวิจัยพบว่าคนที่มีแนวโน้มเห็นภาพหลอนมากกว่าคนทั่วไปก็มีแนวโน้มที่จะเห็นใบหน้าเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอยู่ในที่มืดๆแสงสว่างไม่เพียงพอสมองของเรารับข้อมูลจากตาได้น้อยทำให้สมองอาจจะสร้างภาพหลอนขึ้นมาได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองครับเหตุการณ์ต่อมาครับกำลังนอนอยู่แล้วใครก็ไม่รู้มานั่งทับอกไว้หายใจไม่ออกพยายามตะโกนแค่ไหนแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเราเรียกอาการนี้ว่าผีอำครับหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ sleep paralysis นั่นเองครับภาวะนี้เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนตื่นอยู่แต่ไม่สามารถขยับตัวได้พูดไม่ได้หายใจลึกๆก็ไม่ได้และอาจจะไปถึงการเห็นหรือได้ยินหรือรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงได้ด้วยซึ่งมันก็คือภาพหลอนเหมือนกับเหตุการณ์ก่อนหน้าครับเรื่องของเรื่องก็คือมันเกิดจากการที่สมองของเราทำงานผิดจังหวะระหว่างกระบวนการหลับหรือตื่นคือตามปกติแล้วมนุษย์เนี่ยจะเริ่มฝันเมื่อเข้าสู่การหลับลึกแล้วเท่านั้นและจะหยุดฝันก่อนตื่นเสมอครับคุณ Balance Jalal นักประสาทวิทยาที่ศึกษาภาวะผีอำจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษบอกว่าอาการผีอำเนี่ยมันก็คือการฝันในขณะที่ลืมตาอยู่โดยเขาบอกว่าความฝันที่สมจริงที่สุดของเราจะเกิดขึ้นในช่วงการนอนที่เรียกว่า REM หรือว่า Rapid Eye Movement หรือว่าเป็นช่วงที่กรอกตาไปมาใต้เปลือกตาที่ปิดอยู่ในช่วงนี้แม้ดวงตาจะเคลื่อนไหวแต่ร่างกายส่วนอื่นจะหยุดนิ่งหรือเป็นอัมพาตชั่วคราวเชื่อกันว่าสมองเนี่ยทำเช่นนี้เพราะว่าป้องกันไม่ให้เราทำตามสิ่งที่ฝันเช่นถ้าคุณฝันว่ากำลังเล่นบาสแล้วเงื้อแขนโยนลูกแล้วถ้าร่างกายของคุณขยับแขนจริงๆเนี่ยผมว่าไม่คุณหรือคนที่นอนข้างๆก็คงได้เจ็บตัวกันแน่ๆครับปกติแล้วเนี่ยสมองจะปลดล็อกความเป็นอัมพาตนี้ก่อนที่เราจะตื่นแต่ในกรณีของอาการผีอำเนี่ยคุณจะตื่นขึ้นมาในขณะที่ร่างกายเนี่ยยังเป็นอัมพาตอยู่นั่นเองครับในส่วนของอาการผีอำเนี่ย Harvard Medical School เขามีวิธีแก้ด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการห้อยพระแต่อย่างใดครับทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้นะโมแต่มันคือการนอนหลับให้เพียงพอวันละ 7-9 ชั่วโมงอย่างสม่ำเสมอเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวันรวมถึงวันหยุดด้วยนะครับสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการนอนเช่นห้องมืด
เงียบแล้วก็อุณหภูมิพอเหมาะการจัดการเรื่องความเครียดต่างๆก็ช่วยได้นะครับก่อนที่จะไปถึงเหตุการณ์ถัดไปผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ก่อนครับแต่ผมไม่ได้ให้คุณดูเฉยๆนะครับเพราะคุณจะต้องนับจำนวนครั้งที่คนเสื้อขาวทุกคนส่งลูกบาสให้กันครับลองดูครับว่าคุณจะนับได้กี่ครั้งกันเอาล่ะครับเก็บคำตอบของคุณเอาไว้ก่อนผมจะยังไม่เฉลยนะครับเรามากันที่เหตุการณ์ต่อไปก่อนครับนั่นก็คือเหตุการณ์หน้าต่างเปิดเองหรือสิ่งของต่างๆย้ายที่ไปมาซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยผมขอนำเสนอสิ่งที่เรียกว่า inattention blindness หรือภาวะตาบอดทางการรับรู้เพราะไม่ได้ตั้งใจมองครับทีนี้ผมขอถามคุณว่าคุณนับได้กี่ครั้งครับโอเคขออีกคำถามนะครับคุณเห็นกอริลลากันหรือเปล่าครับประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ชมที่มัวแต่นับการส่งลูกบาสจะมองไม่เห็นกอริลลาเลยครับคือถ้าคุณพลาดเหมือนกันเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังเผชิญกับ inattentional blindness นั่นก็คือคุณอยู่ในภาวะที่เรียกว่า absorption คือการที่คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนละเลยสิ่งรอบข้างทั้งหมดไปนั่นเองครับหรือจะเรียกว่าคล้ายๆอาการเหม่อลอยนั่นเองครับคริสโตเฟอร์เฟรนช์นักจิตวิทยา Goldsmiths University of London ประเทศอังกฤษกล่าวว่าความทรงจำของเราเนี่ยไม่ได้ทำงานเหมือนกล้องวิดีโอคุณจะจดจ่อสิ่งที่คุณใส่ใจเท่านั้นบางคนก็มีแนวโน้มจะจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเป็นพิเศษและคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติมากกว่าคนอื่นรวมถึงเรื่องผีด้วยครับซึ่งคุณเฟรนช์เนี่ยก็บอกว่าอะไรแบบนี้น่าจะเป็นไปได้มากกว่าการที่มีผีอยู่ในห้องนะครับในการศึกษาปี 2014 เฟรนช์และทีมพบว่าคนที่มีแนวโน้มเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติและมีแนวโน้มจะหลุดเข้าไปในภาวะ absorption ก็มักจะประสบกับ inattentional blindness ได้มากกว่าคนทั่วไปและพวกเขาเนี่ยยังมี working memory ที่จำกัดดังนั้นถ้าคุณจำอะไรหลายอย่างพร้อมกันได้ยากหรือไม่สามารถโฟกัสหลายสิ่งพร้อมกันได้คุณก็อาจจะพลาดสัญญาณรอบตัวได้ง่ายๆและอาจเข้าใจผิดว่าเกิดเรื่องลึกลับขึ้นทั้งที่จริงๆแล้วคุณอาจจะมัวแต่ไปโฟกัสอย่างอื่นอยู่ก็เป็นได้ครับอีกเหตุการณ์ที่เราจะขาดไปไม่ได้ครับก็คือผีเข้าครับโดยตามคำบอกเล่าเนี่ยคนที่โดนผีเข้าจะมีอาการแน่ๆเลยก็คือบุคลิกเปลี่ยนไปพูดไม่รู้เรื่องหรือเสียงพูดเปลี่ยนไปหรืออาจจะมีการกินของดิบๆหรือหยิบสิ่งของอะไรบางอย่างมาไว้ที่บ้านหรือที่อยู่ของตัวเองสำหรับอาการแบบนี้เนี่ยก็มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ศึกษาความเชื่อเรื่องการถูกผีสิงและความสัมพันธ์กับโรคจิตเภทโดยเฉพาะในรูปแบบของการหลงผิดครับที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและความเชื่อเหนือธรรมชาติซึ่งอาจจะให้ผู้ป่วยหรือคนรอบข้างเข้าใจผิดว่าเป็นการถูกวิญญาณครอบงำงานวิจัยในปี 2021 โดย Frontiers in Psychology ได้สัมภาษณ์ผู้ป่วยจิตเภท 4 รายที่เชื่อว่าตนเองเนี่ยถูกผีสิงพบว่าความเชื่อว่าถูกผีสิงมักเชื่อมโยงกับประสบการณ์ทางศาสนาและวัฒนธรรมในท้องถิ่นและผู้ป่วยเนี่ยมักเลือกหาทางรักษาผ่านพิธีกรรมทางศาสนาเช่นการไล่ผีแทนที่จะเข้ารับการรักษาทางการแพทย์ทำให้การวินิจฉัยและการรักษาเนี่ยล่าช้าครับอีกการศึกษาหนึ่งพบว่าผู้ป่วยจิตเภทที่มีประวัติการถูกผีสิงมีแนวโน้มที่จะมีประสบการณ์ถูกล่วงละเมิดทางเพศในวัยเด็กสูงกว่าการศึกษาในตุรกีที่สำรวจผู้หญิง628คนพบว่า 2.1% ที่รายงานว่ามีประสบการณ์การถูกผีสิงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีประวัติการถูกล่วงละเมิดในวัยเด็กหรือว่ามีอาการ PTSD ครับนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ที่มีภาวะ DID หรือ Dissociative Identity Disorder หรือโรคหลายบุคลิกที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอัตลักษณ์หรือบุคลิกแตกต่างกันอย่างน้อย 2 บุคลิกและภาวะ TPD หรือ Trance and Procession Disorder เป็นภาวะที่บุคคลประสบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะจิตใจอย่างชั่วคราวโดยแสดงพฤติกรรมหรือการพูดที่ไม่สอดคล้องกับบุคลิกเดิมโดยอาการเหล่านี้ก็มีสาเหตุมาจากประสบการณ์ความรุนแรงหรือการถูกละเมิดในวัยเด็กเช่นกันครับซึ่งเมื่อผู้ป่วยมีอาการเหล่านี้นะครับและผู้คนรอบข้างก็ไม่มีความรู้มากพอหรือว่ามีความเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติก็เลือกที่จะไปหาหมอผีแทนหมอจิตเวชก็อาจทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตมากขึ้นนะครับอาจจะเสียชีวิตจากพิธีกรรมไล่ผีเองหรือเสียชีวิตจากที่ผู้ป่วยทำร้ายตัวเองได้เช่นกันครับวิ่งเล่นมึงเหรอมึงว่ามันที่วิ่งเล่นเหรอเหตุการณ์สุดท้ายนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับในปี 2013 เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือระหว่างเข้าแถวอยู่ตอนเช้านักเรียนหญิงจำนวน22คนเกิดอาการเป็นลมกรีดร้องและชักเกร็งพร้อมกันครับหลังจากที่เข้าแถวตอนเช้า
พวกคุณว่าไงกันครับคิดว่ามันเกิดจากอะไรครับหรือว่าผีเข้านักเรียนทั้ง 22 คนนั้นครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่นักเรียนเหล่านั้นได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายที่จังหวัดพังงาครับโดยมีข่าวลือว่ามีนักเรียนหญิงคนหนึ่งได้ลบหลู่วิญญาณของสถานที่ที่ไปเข้าค่ายโดยการเอาเสื้อผ้าของตัวเองไปตากครับแค่ตากผ้าครับลบหลู่แล้วครับแต่สุดท้ายผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาวิเคราะห์กันว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าอุปทานหมู่ครับโดยเหล่านักเรียนหญิงทั้ง 22 คนอาจจะได้รับอิทธิพลจากความเชื่อทางวัฒนธรรมและความเครียดจากการเรียนนั่นเองครับแล้วอุปทานหมู่มันคืออะไรล่ะครับอุปทานหมู่หรือ mass hysteria หรือ mass psychogenic illness เป็นปรากฏการณ์ทางจิตสังคมที่เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มบุคคลแสดงอาการทางร่างกายหรือจิตใจคล้ายคลึงกันโดยไม่มีสาเหตุทางกายภาพที่สามารถตรวจพบได้ทางการแพทย์ครับอาการเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นพร้อมกันในกลุ่มคนจำนวนมากครับอาการเนี่ยมักจะเริ่มจากบุคคลหนึ่งและแพร่กระจายไปยังผู้อื่นในกลุ่มอย่างรวดเร็วผ่านการเรียนแบบพฤติกรรมหรือความเชื่อร่วมกันมักพบในกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะเพศหญิงก็เหมือนเดิมครับถ้าไม่มีความรู้ก็ถูกตีไปว่าผีเข้ามั่งแหละจริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายสาเหตุที่ทำให้เราเชื่อว่าเห็นผีนะครับเอาแบบเร็วๆแล้วกันครับอย่างมันก็จะมีอาการที่เรียกว่า cerebral anosmia หรือการขาดออกซิเจนในสมองที่ทำให้เรามองเห็นภาพหลอนได้ง่ายและทำให้ผู้ป่วยหนักรู้สึกถึงประสบการณ์แปลกๆในขณะใกล้ตายและมีความรู้สึกว่าวิญญาณกำลังล่องลอยออกจากร่างได้ด้วยโอเคผมว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างมันก็สามารถจะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ได้เกือบทั้งหมดแหละครับอยู่ที่แต่ละคนมากกว่าว่าจะเชื่อทางไหนซึ่งไอการเลือกว่าจะเชื่อทางไหนมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับเพราะว่ามันคือความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีวิจารณญาณกันด้วยครับเพราะมันก็มีคนที่จ้องจะหากินกับคนที่หลงเชื่อมากๆเช่นกันสุดท้ายนี้ถ้ามีคนมาเล่าเรื่องผีหรือสิ่งลี้ลับให้คุณฟังผมก็อยากให้คุณเอนจอยไปกับมันนะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมครับอย่าลืมตั้งคำถามถึงสิ่งต่างๆในเรื่องด้วยว่าความเป็นเหตุเป็นผลมันอยู่ตรงไหนเพราะบางคนเองก็เชื่อสนิทใจจนไม่เป็นอันทำอะไรตอนกลางคืนเนี่ยจะนอนก็ต้องเปิดไฟจะเข้าห้องน้ำก็ต้องพุ่งไปด้วยความเร็วแสงซึ่งมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกันได้นะครับแล้วถ้าคุณมีเรื่องผีเรื่องไหนที่น่ากลัวหรือเหตุการณ์ไหนที่แปลกจริงๆก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดซับเป็นกำลังใจให้พวกเราและร่วมเป็นหนึ่งใน100,000 ซับกับพวกเรานะครับ I'm not making excuses. I saw